พัดลมระบายอากาศอันนี้เป็นใช้สำหรับดูดความร้อนดูดควันดูดกลิ่นระบายอากาศในโกดังโรงงานอุตสาหกรรมครับเป็นพัดลมที่มอเตอร์แตกต่างจากท้องตลาดกันน้ำในรอบทิศทางแล้วก็กันฝุ่นละอองด้วยครับมอเตอร์เป็นระบบปิดครับเป็นพัดลมอุตสาหกรรมเหมาะกับการใช้งานหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นมอเตอร์ไฟ3เฟส380นะครับอันนี้กินไฟฟ้าชั่วโมงละประมาณ3 บาทวัสดุทำจากฮอตดิฟกาลวาไนซ์ไม่เป็นสนิมครับใบพัดก็เป็นเหล็กชุบโครเมียมท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ0818475994 Line ID 0818475994ผมเอกไอ้น้ำลากันไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้